ก่อนจะรวยขึ้นคุณต้องหยุดปล่อยให้สมองที่กลัวความลำบากตัดสินใจแทนอนาคตของคุณก่อนครับเพราะหนี้จำนวนมากไม่ได้เริ่มจากเงินไม่พอแต่มักเริ่มจากประโยคสั้นๆว่าเอาไว้ค่อยแก้ทีหลังวันนี้คุณเลื่อนการจ่ายหนี้ออกไปเพราะอยากหายใจพรุ่งนี้คุณซื้อของเพิ่มเพราะคิดว่าเหนื่อยมาทั้งเดือนหน้ารายได้เพิ่มแต่รายจ่ายก็ขยายตามสุดท้ายบัญชีเปลี่ยนชีวิตกลับมาที่เดิมปัญหาไม่ใช่ว่าคุณไม่ฉลาดหรือไร้วินัยปัญหาคือสมองให้รางวัลกับความสบายตรงหน้าแต่โยนต้นทุนให้ตัวคุณในอนาคตรับผิดชอบคุณจึงกลัวการลงทุนทั้งที่ยังไม่ได้ศึกษาแต่อาจยอมเป็นหนี้เพื่อรักษาหน้าโดยแทบไม่คิดนี่คือความขัดแย้งที่คนมีรายได้จำนวนมากไม่ยอมรับพวกเขากลัวเสียเงินจากสิ่งที่มองว่าไม่แน่นอนแต่กลับเสียเงินแน่นอนให้ดอกเบี้ยและไลฟ์สไตล์เพียงเพราะความเสียหายนั้นถูกเรียกเก็บทีละเดือนครับคลิปนี้จะพาคุณตรวจสอบความเชื่อเรื่องเงินที่ครอบครัวสังคมและอดีตฝังไว้ในหัวแล้วแทนด้วยกฎสมองเศรษฐี11ข้อเพื่อมองหนี้ตามจริงเริ่มออมอย่างมีระบบลงทุนโดยเข้าใจความเสี่ยงและต่อรองค่าตัวเป็นแต่มีอยู่หนึ่งกฎช่วงท้ายที่สำคัญกว่าการออมเพราะถ้าคุณนิยามคำว่ารวยผิดตั้งแต่ต้นต่อให้หาเงินเก่งขึ้นคุณก็จะสร้างกรงที่แพงขึ้นและเรียกกรงนั้นว่าความสำเร็จโดยไม่รู้ตัวสำหรับคนที่เพิ่งติดตามนี่คือ Money Control พื้นที่ของคนที่ต้องการคุมเงินด้วยความจริงไม่ใช่ปลอบตัวเองด้วยความหวังลอยๆกดกระดิ่งไว้เพราะเกมการเงินลงโทษคนรู้ช้าด้วยเวลาดอกเบี้ยและทางเลือกที่หายไปครับคุณไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดภายในคืนนี้แต่คุณต้องหยุดโกหกตัวเองให้ได้หนึ่งเรื่องก่อนคำถามคือสิ่งที่คุณเรียกว่าปัญหาเงินแท้จริงเป็นปัญหารายได้หรือเป็นเพราะคุณยังไม่มีระบบกฎข้อที่1เงินเกิดจากระบบที่ทำซ้ำได้ครับลองดูคนทำงาน2คนที่ได้เงินเดือนเท่ากันคนแรกออมเฉพาะเดือนที่รู้สึกว่ามีเงินเหลือคนที่2ตั้งคำสั่งโอนทันทีหลังเงินเดือนเข้าคนแรกฝากอนาคตไว้กับอารมณ์ในแต่ละเดือนแต่คนที่2เปลี่ยนความตั้งใจให้กลายเป็นระบบเมื่อผ่านเดือนที่งานหนักหรือมีเรื่องให้ฉลองคนแรกจะบอกว่าเดือนนี้ขอพักวินัยก่อนส่วนคนที่2ไม่ต้องต่อรองกับตัวเองทุกครั้งเงินถูกแยกออกก่อนที่ความอยากจะเข้ามาแย่งผลต่างจึงไม่ได้เริ่มจากใครเก่งกว่าใครแต่มาจากใครออกแบบพฤติกรรมให้เกิดซ้ำได้นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่เข้าใจเงินผิดพวกเขามองเงินเป็นรางวัลของความขยันจึงเชื่อว่าถ้าทำงานหนักพอทุกอย่างจะดีเองแต่ความขยันที่ไม่มีระบบเหมือนตักน้ำใส่ถังรั่วคุณเหนื่อยจริงน้ำก็ไหลออกจริงเหมือนกันครับในโรงงานระบบการผลิตที่ดีไม่ฝากคุณภาพไว้กับความจำหรืออารมณ์ของพนักงานเพียงคนเดียวมันใช้ขั้นตอนมาตรฐานและจุดตรวจสอบการเงินส่วนตัวก็ทำงานด้วยตรรกะเดียวกันรายได้คือวัตถุดิบแต่กติกาคือสายการผลิตถ้าสายการผลิตพังเงินมากขึ้นก็สร้างของเสียมากขึ้นผู้ร้ายของข้อนี้คือ decision fatigue เมื่อคุณต้องตัดสินใจเรื่องเดิมซ้ำทุกวันพลังควบคุมตัวเองย่อมถูกแย่งด้วยงานและความเครียดพอถึงปลายวันสมองจะเลือกทางที่ง่ายกว่าคุณจึงไม่ได้แพ้เพราะไม่รู้ว่าควรออมคุณแพ้เพราะเปิดให้อารมณ์ลงคะแนนใหม่ทุกครั้งภารกิจใน7วันคือสร้างระบบเงิน3ช่องช่องแรกสำหรับค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายแน่นอนช่องที่2สำหรับเงินสำรองหรือชำระหนี้ตามแผนช่องที่3คือเงินที่ใช้ได้โดยไม่หลอกตัวเองไม่ต้องใช้สัดส่วนสำเร็จรูปเพราะภาระต่างกันให้เริ่มจากจำนวนที่รักษาได้แม้เดือนงานหนักครับตั้งวันโอนตั้งจำนวนและตั้งกฎว่าแก้ได้เมื่อไหร่คุณยังปรับระบบได้แต่ห้ามรื้อเพราะอยากซื้อของนี่คือความต่างระหว่างแผนกับอารมณ์ชั่วคราวแผนถูกทบทวนตามข้อมูลส่วนข้ออ้างเกิดตามความอยากเงินจึงไม่ควรเป็นเหรียญรางวัลของวันที่คุณเก่งมันต้องเป็นผลผลิตจากเครื่องจักรที่คุณออกแบบแต่ก่อนสร้างเครื่องจักรคุณต้องเห็นก่อนว่าตอนนี้เงินกำลังรั่วออกจากจุดไหนกันแน่ตัวเลขที่คุณไม่กล้าเปิดดูไม่ได้หยุดทำงานเพียงเพราะคุณปิดหน้าจอมันยังคิดดอกเบี้ยหักบัญชีและลดทางเลือกคำถามต่อไปจึงไม่ใช่ว่าคุณกลัวแค่ไหนแต่คือคุณยอมจ่ายเท่าไหร่เพื่อไม่ต้องรู้ความจริงกฎข้อที่2เห็นตัวเลขก่อนแก้หนี้ครับภาพที่เกิดขึ้นจริงในหลายบ้านไม่ซับซ้อนเจ้าของบัญชีรู้ว่ามีหนี้แต่ไม่รู้ยอดรวมรู้ว่าจ่ายขั้นต่ำแต่ไม่รู้ว่าจะปิดหนี้ได้วันไหนทุกครั้งที่แจ้งเตือนขึ้นเขารีบปัดหน้าจอทิ้งแล้วใช้คำว่าเดี๋ยวค่อยจัดการเป็นยาชาครับการหลบทำให้ใจเบาลงได้ชั่วคราวแต่มันไม่ได้ทำให้ยอดหนี้เบาลงตามตรงกันข้ามความไม่ชัดเจนทำให้สมองจินตนาการว่าปัญหาใหญ่เกินควบคุมจนไม่กล้าเริ่ม
ยิ่งไม่ดูคุณยิ่งกลัวและยิ่งกลัวก็ยิ่งไม่ดูวงจรนี้เรียกว่า avoidance loop ผู้ร้ายไม่ใช่ตัวเลขแต่คือความคลุมเครือ สมองมักรับมือกับปัญหาที่มีขอบเขตชัดได้ดีกว่าภัยที่ไม่รู้ว่าจบตรงไหนเมื่อหนี้ถูกเขียนเป็นยอดอัตราดอกเบี้ยวันครบกำหนดและเงื่อนไขมันจะกลายเป็นโจทย์ที่วางลำดับได้แต่หนี้ที่ซ่อนอยู่ในความกลัวจะดูเหมือนหมอกทั้งเมืองลองนึกถึงคนที่ได้ยินเสียงผิดปกติจากเครื่องยนต์เขาเปิดเพลงให้ดังขึ้นเพื่อไม่ต้องได้ยินมันรถอาจยังวิ่งได้แต่ความเงียบไม่ได้ซ่อมเครื่องบัญชีของคุณก็เหมือนกันการไม่เปิดสเตทเมนต์เพียงปิดเสียงเตือนไม่ได้หยุดความเสียหายครับสิ่งที่วัดได้จึงมีโอกาสถูกแก้ได้แต่ต้องวัดโดยไม่ใช้ความอับอายเป็นเครื่องลงโทษเพราะถ้าทุกครั้งที่เห็นยอดแล้วด่าตัวเองสมองจะเรียนรู้ว่าการตรวจบัญชีคือความเจ็บปวดครั้งต่อไปมันจะปกป้องคุณด้วยการหลบอีกคุณต้องเปลี่ยนการดูตัวเลขจากศาลตัดสินให้กลายเป็นห้องวินิจฉัยที่ใช้ข้อมูลครับภายใน7วันเปิดหนี้ทุกก้อนแล้วจด5อย่างยอดคงเหลือดอกเบี้ยค่างวดวันครบกำหนดและผลที่เกิดขึ้นหากจ่ายช้าหรือจ่ายเพิ่มตรวจเงื่อนไขจากเอกสารของผู้ให้บริการโดยตรงหากไม่เข้าใจให้ติดต่อเจ้าหนี้หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจรวมหนี้ปิดหนี้หรือกู้เพิ่มจากนั้นบวกยอดชำระขั้นต่ำที่ต้องจ่ายใน1เดือนแล้วเทียบกับเงินที่เหลือหลังค่าใช้จ่ายจำเป็นอย่าเพิ่งสร้างแผนสวยให้สร้างภาพจริงก่อนหากกระแสเงินสดติดลบคุณต้องหยุดหนี้ใหม่เจรจาเงื่อนไขและจัดลำดับความจำเป็นไม่ใช่เอาหนี้ก้อนใหม่มาปิดภาพที่ไม่อยากเห็นตอนนี้ตอบตัวเองภายใน3วินาทีครับคุณรู้ยอดหนี้รวมของตัวเองหรือไม่ถ้ารู้ให้คอมเมนต์ว่าเห็นครบถ้ายังไม่รู้ให้คอมเมนต์ว่าจะเปิดวันนี้นี่ไม่ใช่การบอกความเห็นแต่เป็นการหยุดหลบการเห็นตัวเลขอาจทำให้เจ็บเพียงคืนเดียวแต่การไม่เห็นมันสามารถเก็บค่าเสียหายหลายปีและถึงคุณเห็นหนี้ครบแล้วยังมีศัตรูอีกตัวมันทำให้คนประหยัดมากแต่จนลงทางความคิดเรื่องนี้ฟังแล้วอึดอัดผมเข้าใจครับเพราะความกลัวเรื่องเงินไม่ได้เกิดในวันเดียวมันถูกสะสมจากคำเตือนความผิดพลาดและบ้านที่คุณเติบโตมาแต่การเข้าใจที่มาไม่ได้แปลว่าต้องยอมให้มันคุมต่อกฎข้อที่3แยกเงินน้อยออกจากใจขาดแคลนครับคนที่เงินตึงชั่วคราวอาจตัดรายจ่ายอย่างมีเหตุผลแต่คนที่ติดความคิดแบบขาดแคลนจะกลัวทุกการจ่ายแม้รายจ่ายนั้นช่วยลดต้นทุนหรือเพิ่มความสามารถเขาอาจเสียเวลาเดินทางเพิ่มเพื่อประหยัดเล็กน้อยแต่ไม่ยอมใช้เวลานั้นเรียนทักษะที่เพิ่มค่าตัวความประหยัดกับความกลัวจึงไม่ใช่สิ่งเดียวกันความประหยัดถามว่าเงินก้อนนี้คุ้มกับเป้าหมายไหมความกลัวถามเพียงว่าจะเสียเงินหรือเปล่าคำถามแรกมองผลตอบแทนและต้นทุนทั้งหมดคำถามหลังเห็นแต่เงินที่กำลังออกจากมือและทำให้ทุกการจ่ายรู้สึกเหมือนภัยคุกคามงานวิจัยด้าน scarcity ของเซนฮิลมูไลนาทันและเอลดาชาเฟียเสนอว่าความขาดแคลนสามารถดึงความสนใจไปจับปัญหาเร่งด่วนตรงหน้าจนเหลือพื้นที่คิดเรื่องอื่นน้อยลงนี่เป็นกรอบอธิบายพฤติกรรมไม่ใช่คำวินิจฉัยและไม่ได้แปลว่าคนรายได้น้อยมีสมองด้อยกว่าภาพที่แม่นกว่าคือคอมพิวเตอร์เปิดหลายโปรแกรมเครื่องไม่ได้เสียแต่ทรัพยากรถูกใช้อยู่ตลอดเมื่อค่าเช่าหนี้และค่าใช้จ่ายวิ่งในหัวพร้อมกันคุณจะตัดสินใจสั้นลงรีบขึ้นและเหนื่อยง่ายต้นทุนที่จ่ายอยู่แล้วจึงไม่ใช่แค่เงินแต่คือ attention ที่หายไปจากการวางอนาคตครับผู้ร้ายของข้อนี้คือ scarcity tunneling เมื่อสายตาถูกบังคับให้จ้องช่องว่างตรงหน้าคุณอาจพลาดสิ่งสำคัญที่อยู่นอกอุโมงค์เช่นค่าปรับเดือนหน้าสุขภาพที่ถูกละเลยหรือโอกาสเรียนรู้ที่คืนทุนได้ในระยะยาวความจนชั่วคราวจึงกลายเป็นความคิดขาดแคลนเมื่อคุณใช้ความกลัวเป็นกฎถาวรของทุกเรื่องวิธีออกไม่ใช่สั่งตัวเองให้คิดบวกแต่ต้องแบ่งรายจ่ายเป็น3ประเภทให้ชัดประเภทแรกคือจำเป็นต่อการดำรงชีวิตประเภทที่2ลดความเสี่ยงหรือเพิ่มความสามารถประเภทที่3ให้ความสบายหรือสถานะชั่วคราวเมื่อเงินจำกัดให้ตัดประเภทที่3ก่อนไม่ใช่ตัดทุกอย่างจนเครื่องมือทำมาหากินพังใน7วันนี้เลือกรายจ่ายที่คุณกลัวอยู่1รายการแล้วเขียนต้นทุนถ้าจ่ายกับต้นทุนถ้าไม่จ่ายค่าตรวจสุขภาพมีราคาแต่การปล่อยอาการก็มีราคาคอร์สไม่ใช่ทุกคอร์สจะคุ้มต้องตรวจเนื้อหาและผู้สอนแต่การไม่พัฒนาทักษะเลยก็มีต้นทุนด้านรายได้คุณกำลังฝึกมอง total cost ไม่ใช่แค่ป้ายราคาคำถามแรกของแบบทดสอบความเชื่อเรื่องเงินมีเพียงข้อเดียวเมื่อเงินออกจากบัญชีคุณรู้สึกผิดทันทีหรือไม่
ถ้าคำตอบคือใช่ แม้เป็นสิ่งจำเป็นและวางแผนแล้ว คุณอาจไม่ได้กำลังบริหารเงิน คุณกำลังกลัวเงิน และความกลัวที่ปลอมตัวเป็นวินัยจะขโมยโอกาสเงียบๆแต่เมื่อคุณเลิกกลัวทุกการจ่ายอย่าเหวี่ยงกลับไปใช้เงินแบบไม่มีขอบเขตเงินก้อนแรกที่เริ่มเหลือต้องรับภารกิจใหม่มันต้องซื้อทางเลือกให้อนาคตไม่ใช่ซื้อกรงใบใหม่คุณอาจคิดว่าการมีเงินก้อนคือจุดที่ปลอดภัยแต่เงินที่ไม่มีหน้าที่พร้อมถูกความอยากยึดครองคำถามไม่ใช่ว่าคุณเก็บได้เท่าไหร่เท่านั้นคำถามคือเงินก้อนนั้นกำลังเปิดทางหรือปิดทางคุณกฎข้อที่ 4 ซื้อทางเลือกให้อนาคตก่อนครับลองนึกภาพคนที่เพิ่งได้โบนัสก้อนแรกเขายังไม่มีเงินสำรองและมีภาระรายเดือนสูงแต่รถคันใหม่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตก้าวหน้าวันรับรถจึงดูเหมือนชัยชนะส่วนค่างวดเหมือนยังอยู่ไกลไม่กี่เดือนต่อมางานเริ่มมีปัญหาแต่เขาออกไม่ได้เพราะทุกเดือนมีเจ้าหนี้รออยู่รถไม่ใช่ผู้ร้ายและการซื้อของไม่ใช่ความผิดผู้ร้ายคือการเปลี่ยนเงินก้อนที่มีความยืดหยุ่นให้กลายเป็นภาระคงที่ก่อนสร้างฐานรองรับเงินสดสำรองให้สิทธิคุณพูดว่าไม่กับงานท็อกซิกให้เวลาหางานใหม่และรับมือเหตุจำเป็นแต่หนี้ใหม่บังคับให้คุณยอมรับทุกเงื่อนไขนี่คือ option value หรือมูลค่าของทางเลือกเงินหนึ่งก้อนไม่ได้มีค่าเท่ากับสิ่งที่ซื้อได้เท่านั้นมันยังมีค่าจากสิ่งที่ทำให้คุณไม่ต้องยอมเหมือนออกซิเจนสำรองของนักดำน้ำคุณไม่ได้พกไว้เพื่อโชว์ว่ามีถังสวยคุณพกไว้เพราะเมื่อเหตุผิดปกติเกิดมันซื้อเวลาให้คุณกลับขึ้นสู่ผิวน้ำครับแนวคิด Save More Tomorrow ที่ Richard Thaler และ Shlomo Benassi นำเสนอใช้การให้คนตกลงเพิ่มการออมจากรายได้ที่เพิ่มในอนาคตกลไกสำคัญคือการตัดสินใจล่วงหน้าก่อนที่ไลฟ์สไตล์จะเข้ามาจับจองเงินก้อนใหม่กรอบนี้ไม่ได้รับประกันผลลัพธ์กับทุกคนแต่ชี้ให้เห็นพลังของ pre-commitment ได้ชัดสมองมักนับเงินที่ยังไม่เคยมีเป็นเงินฟรีเมื่อโบนัสหรือเงินเดือนเพิ่มความอยากจึงรีบขยายถ้าคุณไม่มอบหมายหน้าที่ให้เงินล่วงหน้าสังคมร้านค้าและอารมณ์จะมอบหมายแทนต้นทุนที่คุณจ่ายอยู่แล้วคืออำนาจต่อรองที่หายไปทุกครั้งเมื่อภาระคงที่สูงขึ้นครับภารกิจใน7วันคือเขียนลำดับเงินก้อนถัดไปอันดับแรกปิดรูรั่วที่มีต้นทุนสูงตามข้อเท็จจริงอันดับ2สร้างเงินกันชนสำหรับเหตุไม่คาดคิดอันดับ3เพิ่มทักษะหรือเครื่องมือที่สร้างรายได้อันดับ4จึงพิจารณาความสะดวกและความสุขลำดับนี้ต้องปรับตามภาระและความเสี่ยงของคุณแต่ห้ามให้ภาพลักษณ์แซงความอยู่รอดกำหนดกติกาก่อนเงินเข้าเช่นเมื่อรายได้พิเศษมาส่วนหนึ่งไปชำระหนี้ส่วนหนึ่งไปเงินสำรองอีกส่วนใช้ได้โดยไม่รู้สึกผิดตามแผนอย่าใช้สัดส่วนของคนอื่นแบบไม่ดูชีวิตจริงหากมีหนี้หรือรายได้ผันผวนควรตรวจเงื่อนไขและขอคำแนะนำที่เหมาะกับสถานการณ์ครับถ้าคุณรู้จักคนที่ได้เงินเพิ่มทุกครั้งแต่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินส่งคลิปนี้ให้เขาเพราะปัญหาอาจไม่ใช่รายได้น้อยแต่อยู่ที่เงินทุกก้อนถูกใช้ซื้อวันนี้จนหมดเงินก้อนแรกไม่จำเป็นต้องทำให้คุณดูสูงขึ้นมันควรทำให้คุณถูกบังคับได้น้อยลงแต่กับดักที่แรงกว่าความอยากซื้อของคือความกลัวว่าจะดูด้อยกว่าใครเมื่อไม่ซื้อตอนนี้เราใกล้เข้าสู่ชั้นที่คนส่วนใหญ่เจ็บที่สุดเพราะมันไม่ได้ขายสินค้าให้คุณอย่างเดียวมันขายคำสัญญาว่าถ้าคุณมีสิ่งนี้คุณจะไม่ต้องรู้สึกต่ำกว่าใครอีกต่อไปกฎข้อที่ 5 อย่ากู้เงินมาซื้อการยอมรับครับที่โต๊ะอาหารของกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งทุกคนวางโทรศัพท์รุ่นใหม่และคุยเรื่องท่องเที่ยวคนที่มีเงินสำรองน้อยที่สุดกลับรีบรูดก่อนไม่ใช่เพราะของเดิมใช้ไม่ได้แต่เพราะการไม่ซื้อทำให้เขากลัวถูกมองว่าตามไม่ทันนี่คือเหตุผลที่นี่เพื่อภาพลักษณ์อันตรายคุณไม่ได้ซื้อแค่สินค้าแต่ซื้อยาระงับความไม่มั่นคงปัญหาคือฤทธิ์ยาหมดเร็วกว่าระยะผ่อนความตื่นเต้นหายไปเมื่อของใหม่กลายเป็นของปกติแต่ค่างวดยังเดินเข้าบัญชีทุกเดือนคุณจึงต้องจ่ายซ้ำเพื่อรักษาความรู้สึกที่หายไปแล้วผู้ร้ายของข้อนี้คือ social comparison สมองประเมินสถานะผ่านสิ่งที่มองเห็นจากคนอื่นแต่คุณเห็นรถเสื้อผ้าและรูปท่องเที่ยวคุณไม่เห็นยอดหนี้เงินสำรองหรือความเครียดคุณจึงถูกบังคับให้เทียบเบื้องหลังของตัวเองกับหน้าร้านที่อีกฝ่ายเลือกจัดแสดงครับหนังสือ The Millionaire Next Door ของ Thomas Stanley และ William Danko นำเสนอผลสำรวจและกรณีศึกษาที่ชี้ว่าความมั่งคั่งกับภาพบริโภคไม่ได้ตรงกันเสมอรายละเอียดของกลุ่มตัวอย่างมีบริบทเฉพาะจึงไม่ควรใช้เหมารวมคนรวยทุกคนแต่บทเรียนที่ยังใช้ได้คือสิ่งที่มองเห็นมักเป็นการใช้เงินไม่ใช่หลักฐานของทรัพย์สินสุทธิ
ภาพลักษณ์ที่ต้องผ่อนจึงเหมือนเช่าเสียงปรบมือคุณได้ยินมันช่วงสั้นๆตอนถือของใหม่จากนั้นผู้ชมก็กลับไปสนใจชีวิตตัวเองเหลือเพียงคุณที่ต้องทำงานชำระค่าเช่าเสียงนั้นราคาที่จ่ายอยู่แล้วคืออิสรภาพในการเปลี่ยนงานเงินออมที่ไม่ได้เกิดและความเครียดที่ต้องซ่อนก่อนซื้อของที่เกี่ยวกับสถานะให้ใช้กฎ72ชั่วโมงไม่ใช่เพราะตัวเลขนี้มีเวทมนต์แต่เพื่อแยกแรงกระตุ้นออกจากการตัดสินใจระหว่างนั้นตอบ4คำถามให้ชัดถ้าไม่มีใครเห็นฉันยังอยากได้หรือไม่ต้องทำงานกี่ชั่วโมงหลังหักค่าใช้จ่ายเพื่อซื้อมีเงินจ่ายเต็มโดยไม่แตะเงินจำเป็นหรือไม่และของนี้เพิ่มคุณค่าในการใช้งานจริงหรือเพิ่มแค่ภาพครับหากจำเป็นต้องใช้สินเชื่อให้ดูต้นทุนรวมดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมระยะเวลาและผลต่อกระแสเงินสดอย่าดูเพียงค่างวดที่ถูกออกแบบให้รู้สึกว่าไหวการลงทุนก็เช่นกันห้ามกู้เพราะกลัวตกขบวนคุณต้องเข้าใจความเสี่ยงและรับผลขาดทุนได้โดยไม่ทำลายค่าใช้จ่ายจำเป็นของชีวิตคำถามที่2ของแบบทดสอบความเชื่อเรื่องเงินคือให้นึกถึงของแพงชิ้นล่าสุดที่คุณซื้อครับถ้าไม่มีใครรู้ว่าคุณเป็นเจ้าของคุณยังยอมจ่ายราคาเดิมหรือไม่คำตอบที่ทำให้คุณไม่สบายใจนั่นแหละกำลังบอกว่าใครเป็นผู้รับประโยชน์ตัวจริงอย่ารีบโทษตัวเองเพราะความต้องการการยอมรับเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์แต่คุณเลือกวิธีจ่ายได้สร้างสถานะจากความสามารถและความน่าเชื่อถือไม่ใช่จากภาระที่ต้องซ่อนหลังภาพสวยเพราะเมื่อเสียงปรบมือเงียบคุณยังต้องอยู่กับสเตทเมนต์และถ้าคุณคิดว่ากับดักนี้เกิดเฉพาะคนรายได้น้อยคุณกำลังมองข้ามรูปแบบที่แพงกว่าเดิมเมื่อรายได้สูงขึ้นความผิดพลาดไม่ได้หายไปมันเพียงซื้อฉากที่ใหญ่ขึ้นให้ตัวเองเท่านั้นกฎข้อที่6รักษาส่วนต่างก่อนขยายชีวิตครับพนักงานคนหนึ่งได้เงินเดือนเพิ่มแล้วรีบย้ายห้องเปลี่ยนรถสมัครบริการใหม่และกินดีขึ้นทุกวันรายได้ของเขาสูงกว่าเมื่อ2 ปีก่อนมากแต่เงินที่เหลือปลายเดือนแทบไม่เปลี่ยนเขาไม่ได้จนลงบนกระดาษแต่เปราะบางเท่าเดิมเพียงใช้ฉากชีวิตที่ดูแพงกว่าเดิมครับรายได้สำคัญเพราะการลดรายจ่ายมีขีดจำกัดคุณไม่สามารถประหยัดค่าอาหารจนต่ำกว่าระดับที่ใช้ดำรงชีวิตและคนที่รายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่ายจำเป็นต้องมองทั้งการช่วยเหลือการเจรจาหนี้และการเพิ่มรายได้ไม่ใช่ถูกสอนให้อดอย่างเดียวแต่เมื่อรายได้เพิ่มสิ่งที่สร้างความมั่นคงคือส่วนต่างที่คุณรักษาไว้ได้จริงส่วนต่างคือรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายและภาระมันเป็นพื้นที่ให้คุณออมลดหนี้และรับความเสี่ยงถ้ารายได้เพิ่ม1ขั้นแต่ไลฟ์สไตล์เพิ่มตามทันอำนาจต่อรองของคุณยังอยู่ที่เดิมเหมือนเรือที่ติดเครื่องยนต์แรงขึ้นแต่เจาะรูใต้ท้องเรือให้ใหญ่ขึ้นพร้อมกันคุณวิ่งเร็วขึ้นเพื่อจมด้วยความเร็วใหม่ครับกรณีของนักกีฬาหรือคนดังบางรายที่ล้มละลายแม้เคยมีรายรับสูงมากถูกบันทึกไว้ในข่าวหลายกรณีรายละเอียดและสาเหตุของแต่ละคนแตกต่างกันจึงไม่ควรสรุปว่าทุกคนพังเพราะใช้เงินฟุ่มเฟือยแต่กรณีเหล่านี้ยืนยันหลักพื้นฐานข้อหนึ่งรายรับสูงไม่สามารถชดเชยโครงสร้างรายจ่ายที่ขยายต่อเนื่องและไม่มีการควบคุมได้ตลอดไปผู้ร้ายในข้อนี้คือไลฟ์สไตล์ครีปเมื่อรายได้เพิ่มสมองปรับสิ่งฟุ่มเฟือยเมื่อวานให้กลายเป็นมาตรฐานจำเป็นของวันนี้อย่างรวดเร็วบ้านใหญ่ขึ้นทำให้ค่าใช้จ่ายรอบบ้านเพิ่มรถแพงขึ้นพาประกันและค่าดูแลสูงขึ้นวงสังคมใหม่อาจสร้างราคาการเข้าร่วมใหม่คุณจึงเริ่มจ่ายต้นทุนก่อนรู้ตัวว่าเคยตกลงกับมันราคาที่กำลังจ่ายอยู่ตอนนี้ไม่ใช่แค่เงินออมแต่คือความสามารถในการปฏิเสธงานที่ไม่คุ้มคนรายได้สูงแต่มีภาระเต็มเพดานอาจมีอำนาจต่อรองน้อยกว่าคนรายได้ปานกลางที่มีเงินกันชนและไม่มีหนี้เพื่อสถานะเงินเดือนจึงบอกขนาดท่อน้ำเข้าแต่ส่วนต่างบอกว่าน้ำเหลือสร้างชีวิตหรือไม่ภายใน7วันย้อนดูรายได้ที่เพิ่มครั้งล่าสุดแล้วหาว่ารายจ่ายถาวรเพิ่มตามมาอะไรบ้างแยกค่าใช้จ่ายครั้งเดียวออกจากภาระรายเดือนจากนั้นตั้งกฎรับรายได้เพิ่มครั้งต่อไปล่วงหน้าให้ส่วนหนึ่งเพิ่มคุณภาพชีวิตได้อย่างตั้งใจส่วนหนึ่งเพิ่มเงินสำรองลดหนี้หรือเป้าหมายระยะยาวอย่าคัดลอกสัดส่วนสำเร็จรูปโดยไม่ดูบริบทหากรายได้ยังไม่พอค่าใช้จ่ายจำเป็นโจทย์แรกคือเพิ่มช่องว่างและจัดการภาระเร่งด่วนแต่ถ้ามีส่วนต่างแล้วให้แยกมันอัตโนมัติก่อนสมองจะสร้างเหตุผลใหม่มาใช้มันจนหมดระบบที่ดีไม่ห้ามคุณมีความสุขมันห้ามความสุขวันนี้ยึดเงินของทุกวันข้างหน้าหยุดตรงนี้แล้วถามตัวเองครับถ้ารายได้เพิ่มเดือนหน้าคุณรู้หรือยังว่าเงินส่วนที่เพิ่มจะถูกส่งไปทำหน้าที่อะไรถ้าคำตอบยังว่างไลฟ์สไตล์จะตอบแทนคุณและมันมักตอบก่อนอนาคตเสมอรายได้สูงช่วยให้คุณเคลื่อนที่เร็วแต่ส่วนต่างๆหาที่ทำให้คุณเปลี่ยนทิศได้เมื่อไม่มีส่วนต่างทุกโอกาสจะดูเหมือนความเสี่ยงและนั่นกำลังพาเราไปสู่กับดักอีกชั้น
กับดักของคนที่อยากโตเร็วจนเอาเงินไปเสี่ยงก่อนมีความรู้การไม่มีส่วนต่างทำให้คุณกลัวพลาดโอกาสแต่ความกลัวพลาดนี่เองที่ทำให้หลายคนยอมซื้อความหวังทั้งที่ยังอ่านความเสี่ยงไม่ออกตลาดไม่ได้ลงโทษคนที่ไม่รีบเสมอไปแต่มันลงโทษคนที่เอาความโลภไปแทนความรู้ครับกฎข้อที่ 7 เรียนรู้ก่อนเสี่ยงไม่ใช่เสี่ยงเพื่อเรียนรู้ครับลองนึกถึงคนที่เพิ่งเริ่มทำงานและเห็นเพื่อนอวดกำไรเขาเปิดบัญชีลงทุนตามซื้อสิ่งที่กำลังเป็นกระแสไม่รู้ว่าราคาขึ้นเพราะอะไรและจะขายเมื่อไหร่แต่ปลอบตัวเองว่าใส่เงินจริงแล้วจะเรียนรู้เร็วขึ้นเมื่อราคาลงเขาไม่กล้าขายเพราะไม่อยากยอมรับผิดเมื่อราคาดีดเขาเติมเงินเพราะกลัวตกรถอีกรอบปัญหาไม่ใช่การลงทุนและไม่ใช่ความเสี่ยงทุกชนิดเพราะการถือเงินสดก็มีต้นทุนจากเงินเฟ้อและค่าเสียโอกาสปัญหาคือการเสี่ยงโดยไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเดิมพันอะไรคุณกำลังซื้อสินทรัพย์ธุรกิจกระแสหรือคำพูดของคนอื่นถ้าตอบไม่ได้เงินก้อนนั้นไม่ใช่เงินลงทุนแต่มันคือค่าเรียนที่ตลาดมีสิทธิ์กำหนดราคาเองกรณี GameStop ในปี 2021 สะท้อนภาพนี้ชัดราคาหุ้นผันผวนรุนแรงท่ามกลางแรงซื้อของนักลงทุนรายย่อยการขายช็อตและความสนใจจากชุมชนออนไลน์ผู้เข้าร่วมบางคนทำกำไรขณะที่บางคนเข้าซื้อภายหลังแล้วเผชิญความเสียหายจากราคาที่เหวี่ยงอย่างรวดเร็วบทเรียนไม่ใช่ว่านักลงทุนรายย่อยไม่ควรลงทุนแต่เรื่องเล่าที่เร้าอารมณ์ไม่สามารถแทนแผนความเสี่ยงได้ผู้ร้ายในข้อนี้คือ FOMO ผสม Overconfidence FOMO ทำให้โอกาสของคนอื่นดูเหมือนเส้นตายของคุณส่วน Overconfidence ทำให้ข้อมูลเพียงไม่กี่ชิ้นรู้สึกเหมือนความเข้าใจที่มากพอจะลงเงินจริงเมื่อราคาขึ้นสมองใช้กำไรยืนยันว่าตัวเองเก่งเมื่อราคาลง Confirmation Bias จะพาคุณหาเหตุผลเพื่อปกป้องความเชื่อเดิมแทนการตรวจสมมุติฐานราคาที่คุณจ่ายจึงมากกว่าผลขาดทุนในหน้าจอคุณเสียทุนที่ควรใช้ลดหนี้หรือสร้างเงินสำรองเสียความมั่นใจจนไม่กล้าลงทุนอย่างมีระบบอีกและอาจเรียนบทเรียนผิดว่าการลงทุนคือการพนันทั้งที่สิ่งซึ่งคล้ายการพนันคือวิธีที่คุณเข้าตลาดไม่ใช่สินทรัพย์ทุกชนิดที่อยู่ในตลาดครับภายใน7วันเลือกสินทรัพย์ที่คุณสนใจเพียง1อย่างเขียนให้ได้ว่ามันสร้างผลตอบแทนจากแหล่งใดความเสี่ยงสำคัญคืออะไรค่าธรรมเนียมเท่าไหร่สภาพคล่องเป็นอย่างไรและคุณรับการขาดทุนได้แค่ไหนจากนั้นกำหนดขนาดเงินที่เสียแล้วไม่ทำลายชีวิตถ้ายังตอบไม่ได้อย่าเพิ่งจ่ายค่าเทอมให้ตลาดการลงทุนมีความเสี่ยงและไม่มีสูตรเดียวเหมาะกับทุกคนควรศึกษาข้อมูลจากแหล่งทางการและพิจารณาฐานะตัวเองคนที่รู้เกมไม่ถามแค่ว่าได้กำไรเท่าไหร่แต่ถามว่าถ้าผิดเขายังเหลือสิทธิ์เล่นต่อหรือไม่เพราะโอกาสที่ดีไม่ช่วยคนที่เงินหมดก่อนเข้าใจมันและความรู้เรื่องเงินยังไม่พอถ้าคุณปล่อยให้คนอื่นกำหนดราคาของแรงงานคุณเพียงฝ่ายเดียวคุณอาจระวังเงินทุกบาทได้แล้วแต่ถ้ารายได้ถูกล็อกด้วยความเงียบของตัวเองคุณก็ยังต้องประหยัดอยู่ใต้เพดานที่คนอื่นตั้งให้คำถามคือคุณกำลังทำงานให้มีคุณค่าหรือกำลังทำงานแล้วหวังว่าคนมีอำนาจจะสังเกตเห็นครับกฎข้อที่ 8 ต่อรองค่าตัวจากคุณค่าที่สร้างครับในออฟฟิศเดียวกันมีพนักงาน2คนทำงานหนักพอกันคนแรกแก้ปัญหาหลังฉากแต่ไม่เคยบันทึกผลลัพธ์อีกคนเชื่อมผลงานกับเวลาที่ลดลงรายได้ที่เพิ่มขึ้นหรือต้นทุนที่ทีมไม่ต้องจ่ายแล้วสื่อสารอย่างเป็นระบบวันประเมินผลงานคนแรกเล่าความเหนื่อยแต่อีกคนแสดงหลักฐานของคุณค่าที่องค์กรได้รับนี่ไม่ใช่คำสอนที่แย่งเครดิตหรือขายตัวเกินจริงและไม่ใช่ทุกองค์กรจะให้รางวัลอย่างเป็นธรรมโครงสร้างอำนาจงบประมาณและภาวะตลาดแรงงานล้วนจำกัดผลลัพธ์ของการต่อรองได้จริงแต่การเงียบไม่ได้ทำให้ระบบยุติธรรมขึ้นมันเพียงทำให้คุณไม่มีหลักฐานในวงสนทนาที่สำคัญกรณีของพนักงานขายทำให้เห็นกลไกนี้ชัดคนที่บอกเพียงว่าตัวเองขยันโทรหาลูกค้าทุกวันกำลังเสนออินพุตซึ่งนายจ้างหาแทนได้ง่ายแต่คนที่แสดงว่าตัวเองรักษาลูกค้ารายสำคัญลดเวลาปิดการขายหรือสร้างกระบวนการให้ทีมใช้ต่อกำลังเสนอผลลัพธ์และ leverage ที่ต่อรองได้จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ครับตลาดไม่ได้อ่านใจคุณมันอ่านหลักฐานว่าถ้าขาดคุณแล้วระบบเสียอะไรไปผู้ร้ายคือ visibility bias ในระบบประเมินคุณค่าคนมีอำนาจตัดสินใจไม่ได้เห็นทุกชั่วโมงที่คุณทุ่มพวกเขาจึงพึ่งสิ่งที่มองเห็นจำได้และอธิบายได้หากผลงานของคุณไม่มีร่องรอยที่ชัดสมองของผู้ประเมินจะเติมช่องว่างด้วยภาพจำเดิมความขยันที่มองไม่เห็นจึงถูกลดราคาไม่ใช่เพราะมันไม่มีค่าแต่เพราะมันถูกพิสูจน์ยากราคาที่คุณกำลังจ่ายคือรายได้ที่ไม่สะท้อนความสามารถ
โอกาสที่ไหลไปหาคนซึ่งสื่อสารคุณค่าได้ชัดกว่าและเวลาหลายปีที่สะสมงานโดยไม่สะสมอำนาจต่อรองคนเก่งที่ไม่มีหลักฐานเปรียบเหมือนร้านค้าคุณภาพดีซึ่งไม่มีป้ายไม่มีข้อมูลและไม่มีใครรู้ว่าขายอะไรหวังให้ลูกค้าเดาเองแล้วโกรธที่ไม่มีใครเดินเข้าภายใน7วันสร้าง Value Ledger ของตัวเองเขียนปัญหาที่คุณแก้การกระทำที่คุณรับผิดชอบผลลัพธ์ที่ตรวจสอบได้และใครได้รับประโยชน์ถ้ายังไม่มีตัวเลขอย่าแต่งตัวเลขให้ดูน่าเชื่อถือใช้หลักฐานประเภทเวลาขั้นตอนคุณภาพหรือฟีดแบ็กที่มีต้นทางยืนยันได้แล้วฝึกพูดให้จบใน3ประโยคก่อนต่อรองให้ศึกษาช่วงค่าตอบแทนของบทบาทประเมินทางเลือกอื่นและกำหนดจุดที่คุณรับได้อย่าขู่ลาออกถ้ายังไม่มีแผนรองรับการต่อรองที่แข็งแรงไม่ได้มาจากเสียงดังแต่มาจากข้อมูลผลลัพธ์และความพร้อมจะเลือกถ้าองค์กรไม่ตอบแทนคุณค่าหลังสื่อสารอย่างชัดเจนอย่างน้อยคุณได้ข้อมูลจริงเพื่อวางเส้นทางต่อไปครับลองตอบในใจภายใน3วินาทีถ้าพรุ่งนี้ต้องพิสูจน์ว่าคุณสร้างคุณค่าอะไรคุณมีหลักฐานหรือมีเพียงความเหนื่อยเพราะเมื่อค่าตัวสูงขึ้นเกมที่อันตรายจะเปลี่ยนรูปคุณอาจเริ่มไล่ล่าผลลัพธ์เร็วจนลืมว่าความมั่งคั่งไม่ได้โตด้วยความตื่นเต้นแต่มันโตด้วยเวลาคนส่วนใหญ่ไม่แพ้เพราะไม่มีโอกาสครั้งใหญ่พวกเขาแพ้เพราะดูถูกการกระทำเล็กที่ทำซ้ำได้แล้วรอเหตุการณ์ตื่นเต้นมาช่วยชีวิตแต่เงินที่โตอย่างมีวินัยมักเงียบจนคนใจร้อนคิดว่ามันไม่ทำงานครับกฎข้อที่9ให้เวลาทำงานแทนความตื่นเต้นครับมีคนหนึ่งออมเฉพาะเดือนที่รู้สึกมีแรงบันดาลใจอีกคนตั้งโอนอัตโนมัติหลังเงินเดือนเข้าคนแรกอาจลงเงินก้อนใหญ่เป็นบางครั้งแต่หยุดทันทีเมื่อมีข่าวร้ายหรือค่าใช้จ่ายแทรกคนที่2ใช้จำนวนที่เหมาะกับฐานะและทำต่อเนื่องเขาไม่ได้ชนะเพราะทายตลาดเก่งกว่าแต่ลดจำนวนครั้งที่อารมณ์มีสิทธิ์ยกเลิกแผนหลักการทบต้นคือผลตอบแทนที่เกิดขึ้นสามารถสร้างผลตอบแทนต่อในรอบถัดไปแต่ผลจริงขึ้นอยู่กับอัตราผลตอบแทนค่าธรรมเนียมภาษีเงินเฟ้อระยะเวลาและความสม่ำเสมอมันจึงไม่ใช่เวทมนต์และไม่รับประกันความร่ำรวยพลังของมันอยู่ที่การให้เงินมีเวลาทำงานโดยไม่ถูกคุณดึงออกทุกครั้งที่ใจแกว่งวอร์เรน บัฟเฟตต์สร้างความมั่งคั่งผ่านการลงทุนระยะยาวแต่การยกชื่อเขาไม่ได้แปลว่าซื้อหุ้นแล้วถือทุกตัวจะชนะสิ่งที่ควรเรียนคือวินัยในการประเมินธุรกิจการไม่วิ่งตามความตื่นเต้นทุกครั้งและการรักษาเวลาให้ทำงานร่วมกับสินทรัพย์ที่ผ่านการพิจารณาบทเรียนไม่ใช่ให้เรียนแบบพอร์ตของเขาแต่ให้เลิกคาดหวังผลลัพธ์ระยะยาวจากนิสัยระยะสั้นผู้ร้ายในข้อนี้คือ present bias สมองให้น้ำหนักกับความสุขและความกลัวตรงหน้ามากกว่าประโยชน์ที่อยู่ไกลและยังมองไม่เห็นเงิน1ก้อนที่ใช้วันนี้ให้รางวัลทางอารมณ์ทันทีแต่เงินก้อนเดียวกันที่เก็บไว้ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณจึงประเมินความตื่นเต้นสูงเกินจริงและประเมินพลังของความต่อเนื่องต่ำเกินไปราคาที่คุณเสียอยู่แล้วคือช่วงเวลาซึ่งซื้อคืนไม่ได้การเริ่มช้าทำให้คุณต้องอาศัยเงินต้นมากขึ้นหรือรับความเสี่ยงสูงขึ้นเพื่อไล่ผลลัพธ์เดิมและเมื่อคุณทำตามแผนไม่สม่ำเสมอทุกเดือนจะกลายเป็นการเจรจากับตัวเองใหม่เหมือนผลักรถขึ้นเนินแล้วปล่อยไหลกลับลงมาคุณเหนื่อยทุกครั้งแต่ระยะทางแทบไม่เพิ่มครับภายใน7วันเลือกจำนวนที่ทำต่อได้จริงหลังดูภาระจำเป็นหนี้ดอกเบี้ยสูงและเงินสำรองตั้งระบบแยกเงินในวันที่รายได้เข้าหรือวันใกล้เคียงที่คุณทำได้จริงหากยังมีหนี้เร่งด่วนการลดหนี้อาจเป็นเป้าหมายหลักหากพร้อมลงทุนให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่เข้าใจกระจายความเสี่ยงตามความเหมาะสมและดูค่าธรรมเนียมแบบทดสอบความเชื่อเรื่องเงินช่วงที่3อยู่ตรงนี้คุณเชื่อว่าเงินต้องโตเร็วจึงจะเรียกว่าคุ้มหรือยอมให้แผนที่ไม่หวือหวาทำงานนานพอคำตอบจะบอกว่าคุณกำลังสร้างทรัพย์สินหรือกำลังใช้ตลาดเป็นเครื่องกระตุ้นโดพามีนเราเดินมาถึงชั้นที่ผมปักหมุดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วครับกับดักที่สำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ในตลาดหรือบัญชีแต่มันอยู่ในวันที่อารมณ์ของคุณยึดพวงมาลัยถ้าคุณรู้จักคนที่วางแผนดีตอนใจเย็นแต่พังทุกครั้งเมื่อเครียดเหงาหรือคึกเกินไปส่งคลิปนี้ให้เขาเพราะแผนการเงินที่ไม่มีเกราะจะถูกอารมณ์เจาะจากด้านในเสมอวินัยไม่ได้ถูกทดสอบในวันที่ทุกอย่างเป็นใจมันถูกทดสอบตอนคุณเหนื่อยโกรธกลัวหรืออยากเอาคืนและในวันนั้นความรู้มักพูดเบากว่าอารมณ์คุณจึงต้องมีกติกาที่สร้างไว้ก่อนสมองอีกเวอร์ชันหนึ่งจะเข้ามาคุมเงินครับกฎข้อที่10สร้างกติกาตอนอารมณ์ปกติครับคืนหนึ่งหลังทะเลาะกับคนใกล้ตัวพนักงานคนหนึ่งเปิดแอปซื้อของเพื่อระบายความอึดอัด
ของที่อยากได้ถูกติดป้ายว่ามีเวลาจำกัดเขากดผ่อนเพราะยอดรายเดือนดูไม่ใหญ่เช้าวันถัดมาอารมณ์หายแต่ภาระยังอยู่การซื้อใช้เวลาไม่กี่นาทีส่วนหนี้กินรายได้หลายเดือนสถานการณ์นี้ไม่ได้แปลว่าคนมีหนี้ขาดวินัยทุกคนหนี้อาจเกิดจากค่ารักษาการว่างงานรายได้ไม่พอเหตุฉุกเฉินหรือภาระครอบครัวที่หลีกเลี่ยงยากแต่เมื่อการใช้เงินเกิดจากอารมณ์ซ้ำๆเราต้องเรียกผู้ร้ายให้ถูกชื่อมันคือ hot state decision ไม่ใช่แค่ฟุ่มเฟือยเมื่ออยู่ในภาวะอารมณ์เข้มข้นขอบเขตความสนใจของคนเราจะแคบลงรางวัลตรงหน้าดูใหญ่ส่วนต้นทุนระยะยาวดูเล็กนักการตลาดไม่จำเป็นต้องบังคับให้คุณซื้อแค่ลดเวลาคิดเพิ่มความเร่งด่วนและทำให้จ่ายง่ายสมองจะทำส่วนที่เหลือด้วยเหตุผลว่าเหนื่อยมาทั้งวันขอให้รางวัลตัวเองหน่อยครับธุรกิจดิจิทัลจำนวนมากใช้การแจ้งเตือนการนับถอยหลังหรือขั้นตอนชำระเงินที่สั้นเพื่อช่วยให้การตัดสินใจเกิดเร็วและลื่นขึ้นเครื่องมือเหล่านี้มีประโยชน์เมื่อคุณตั้งใจซื้อแต่ในวันที่อารมณ์ไม่นิ่งความรื่นคือความเสี่ยงเพราะแรงเสียดทานที่หายไปอาจเป็นเวลาไม่กี่นาทีที่เคยช่วยคุณเปลี่ยนใจราคาที่จ่ายไม่ได้อยู่แค่ยอดซื้อครั้งนั้นแต่รวมความเชื่อใจที่คุณมีต่อตัวเองทุกครั้งที่ผิดกติกาคุณจะเริ่มคิดว่าแผนใช้ไม่ได้ทั้งที่ปัญหาคือแผนเปิดช่องให้อารมณ์แก้กฎเมื่อความไว้ใจตัวเองลดลงคุณเลิกวางแผนแล้วกลับไปใช้ประโยคเดิมเอาไว้ค่อยแก้ทีหลังภายใน7วันเขียน Money Rules เพียง3ข้อเช่นรายการเกินวงเงินที่คุณกำหนดต้องรอข้ามคืนห้ามลงทุนจากข่าวเดียวหรือคำแนะนำของคนเดียวและวันที่เครียดจะไม่ตัดสินใจสร้างภาระใหม่ตัวเลขต้องมาจากฐานะจริงของคุณไม่ใช่ล่อคนอื่นจากนั้นลบบัตรที่บันทึกไว้ปิดแจ้งเตือนการขายและเพิ่มขั้นตอนก่อนเงินออกจากบัญชีสร้างกติกาสำหรับอารมณ์ดีเกินไปด้วยเพราะความคึกทำให้คนประเมินความสามารถสูงเกินจริงกำไรช่วงสั้นอาจล่อให้เพิ่มความเสี่ยงโดยไม่มีแผนโบนัสอาจทำให้สร้างภาระถาวรจากรายได้ครั้งเดียวกติกาที่ดีจึงไม่ไว้ใจทั้งความกลัวและความมั่นใจมันปกป้องคุณจากตัวเองทุกเวอร์ชันถามตัวเองโดยไม่ต้องตอบผมครับรายจ่ายใดใน30วันที่ผ่านมาเกิดจากความต้องการจริงและรายการใดมีไว้ระงับอารมณ์ถ้าคุณแยกไม่ได้แปลว่าผู้ร้ายยังซ่อนตัวอยู่และแม้คุณคุมมันได้ยังมีคำถามสุดท้ายคุณกำลังคุมเงินเพื่อสะสมตัวเลขหรือเพื่อซื้อสิทธิ์เลือกชีวิตของตัวเองเงินที่ไม่มีเป้าหมายจะกลายเป็นการแข่งขันไม่รู้จบเมื่อเห็นคนอื่นมีมากกว่าคุณจะรู้สึกว่าตัวเองแพ้แม้บัญชีจะโตขึ้นทุกปีถ้านิยามชัยชนะยืมมาจากคนอื่นคุณจะหาเงินเก่งขึ้นแต่ไม่เคยรู้ว่าพอเมื่อไหร่ครับกฎข้อที่11นิยามความมั่งคั่งเป็นอิสระในการเลือกครับลองนึกถึงผู้บริหารที่รายได้สูงและมีทรัพย์สินแต่มีภาระจนหยุดทำงานไม่ได้แม้สุขภาพเริ่มมีปัญหาเทียบกับคนรายได้ต่ำกว่าที่มีเงินสำรองภาระไม่เกินกำลังและเลือกพักเพื่อดูแลครอบครัวได้ตัวเลขของคนแรกอาจใหญ่กว่าแต่อำนาจเลือกของคนที่2อาจมากกว่าครับความมั่งคั่งจึงไม่ควรถูกลดเหลือสินทรัพย์ก้อนเดียวมันรวมถึงระยะเวลาที่คุณอยู่ได้เมื่อรายได้หยุดความสามารถปฏิเสธงานที่ทำลายศักดิ์ศรีสิทธิ์เปลี่ยนอาชีพดูแลคนสำคัญหรือพักฟื้นแต่ต้องไม่โรแมนติกกับความไม่มีเงินเพราะเงินยังจำเป็นต่อความปลอดภัยและทางเลือกจริงกรณีของคนที่เลือก Financial Independence มีเส้นทางและเงื่อนไขแตกต่างกันมากบางคนลดรายจ่ายบางคนเพิ่มรายได้และลงทุนระยะยาวแต่แกนร่วมที่นำมาปรับใช้ได้คือการถามว่าทรัพย์สินกำลังเพิ่มเสรีภาพหรือเพิ่มภาระดูแลบทเรียนไม่ใช่ให้ลาออกเร็วหรือปฏิเสธความทะเยอทะยานแต่ให้รู้ว่าคุณกำลังสะสมเงินไปแลกอะไรผู้ร้ายตัวสุดท้ายคือ social comparison มนุษย์ประเมินสถานะผ่านคนรอบข้างได้ง่ายเมื่อวงเปรียบเทียบขยับเป้าหมายคำว่าพอก็ขยับตามคุณจึงซื้อบ้านใหญ่ขึ้นเพื่อไม่ให้ด้อยรับงานเพิ่มเพื่อรักษาบ้านและไม่มีเวลาอยู่บ้านนี่คือสายพานที่เปลี่ยนความสำเร็จให้กลายเป็นภาระซึ่งต้องทำงานรับใช้อย่างต่อเนื่อง Identity Threat อยู่ตรงนี้ครับถ้าคุณยังใช้เงินเพื่อชนะสายตาคนอื่นทุกกฎก่อนหน้าจะถูกบิดกลับไปหาเกมเดิมระบบออมจะกลายเป็นทางซื้อของแพงกว่าเดิมรายได้เพิ่มจะกลายเป็นเชื้อเพลิงของไลฟ์สไตล์การลงทุนจะกลายเป็นเวทีพิสูจน์ว่าคุณฉลาดและนี่จะกลับมาพร้อมชื่อที่ดูมีเหตุผลกว่าเก่าภายใน7วันเขียนทางเลือก3อย่างที่เงินควรช่วยให้คุณทำได้ในอนาคตเช่นเปลี่ยนงานโดยไม่ตื่นตระหนกดูแลพ่อแม่โดยไม่ต้องกู้หรือพักเมื่อสุขภาพมีปัญหาจากนั้นผูกแต่ละทางเลือกกับตัวเลขที่ต้องรู้ค่าใช้จ่ายจำเป็นหนี้เงินสำรองและเวลาที่ต้องใช้
อย่าใช้ตัวเลขของคนอื่นมาตัดสินความพอของคุณคนมีลูกคนดูแลครอบครัวและคนรายได้ไม่แน่นอนย่อมต้องการกันชนและแผนที่แตกต่างกันหากภาระหนักเกินแก้คนเดียวให้คุยเจ้าหนี้หรือผู้เชี่ยวชาญที่เหมาะสมก่อนปัญหาขยายการยอมเห็นข้อจำกัดไม่ใช่ความพ่ายแพ้มันคือจุดที่คุณหยุดให้ความอายบริหารเงินเมื่อคุณนิยามปลายทางได้การตัดสินใจจะคมขึ้นคุณรู้ว่าควรปฏิเสธอะไรและอดทนเพื่ออะไรคุณที่เห็นกลไกเหล่านี้แล้วไม่สามารถอ้างได้อีกว่าเงินหายไปเองอำนาจไม่ได้อยู่ที่การคุมทุกเหตุการณ์แต่อยู่ที่การหยุดส่งสิทธิ์ตัดสินใจให้นิสัยเดิมความมั่งคั่งไม่เริ่มตอนบัญชีชนะคนอื่นมันเริ่มตอนเงินหยุดบังคับให้คุณทรยศชีวิตตัวเองและนั่นคือเส้นแบ่งระหว่างคนที่มีทรัพย์สินกับคนที่มีสิทธิ์เลือกจริงครับตลอด11กฎที่ผ่านมาคุณไม่ได้เห็นแค่ข้อผิดพลาดแต่เห็นบทพูดเก่าเรื่องเงินที่เคยสั่งชีวิตคุณคำว่าเอาไว้ค่อยแก้ความกลัวตัวเลขความอายที่จะพูดเรื่องค่าตัวและความรีบอยากรวยทั้งหมดดูเหมือนคนละปัญหาแต่ความจริงแล้วคือการยกอนาคตให้ความสบายระยะสั้นเงินต้องเกิดจากระบบที่ทำซ้ำได้ไม่ใช่รางวัลจากโชคตัวเลขที่กลัวต้องถูกเปิดก่อนหนี้จะถูกแก้ความประหยัดต้องมีสติไม่ใช่ความขาดแคลนเงินก้อนแรกมีหน้าที่ซื้อทางเลือกให้อนาคตภาพลักษณ์ที่ต้องผ่อนคือเสรีภาพที่ถูกหักรายเดือนรายได้ที่เพิ่มแต่ส่วนต่างไม่โตทำให้ฉากชีวิตแพงขึ้นโดยฐานยังเปราะการลงทุนต้องเริ่มจากความรู้และขอบเขตความเสี่ยงคุณค่าของแรงงานต้องมีหลักฐานเพื่อใช้ต่อรองส่วนความสม่ำเสมอเปิดพื้นที่ให้เวลาทำงานนี่คือระบบเดียวกันไม่ใช่คำแนะนำแยกชิ้นครับกติกาที่เขียนปอนใจเย็นจะคุมมือคุณในวันที่อารมณ์เสียงดังและนิยามความมั่งคั่งที่ชัดจะหยุดคุณจากการแข่งขันที่ไม่มีเส้นชัยทั้ง11กฎจึงพากลับมาที่คำถามเดียวเงินกำลังรับใช้ทางเลือกของคุณหรือคุณกำลังรับใช้ความกลัวผ่านเงินจากวันนี้ปัญหาเงินไม่ใช่ชะตากรรมที่มองไม่เห็นคุณเห็นแล้วว่าปัญหาเหล่านี้ทำงานผ่านระบบความเชื่อแรงกระตุ้นและการตัดสินใจเล็กที่สะสมทุกเดือนคุณอาจยังมีหนี้ยังมีภาระหรือยังเริ่มได้ไม่มากแต่คุณไม่ใช่คนเดิมที่ปล่อยให้มันเกิดโดยไม่มีชื่อเมื่อเห็นกลไกคุณมีหน้าที่เลือกกติกาใหม่ครับทางแยกจึงไม่ได้อยู่ระหว่างรวยกับจนในคืนนี้แต่อยู่ระหว่างทำซ้ำสิ่งที่คุ้นเคยกับสร้างระบบที่อาจไม่ตื่นเต้นแต่คืนอำนาจทีละส่วนไม่มีใครตัดสินใจแทนคุณได้และไม่มีรายได้ก้อนไหนชดเชยวิธีคิดเดิมได้ตลอดไปเก็บคลิปนี้ไว้ครับแล้วกลับมาเปิดก่อนทบทวนหนี้ปรับแผนออมต่อรองค่าตัวหรือตัดสินใจลงทุนครั้งสำคัญเพราะวันที่อารมณ์เริ่มบิดเหตุผลคุณต้องการกติกาที่ชัดกว่าความรู้สึกในตอนนั้นแต่การเห็นกฎยังไม่เท่ากับมีระบบใช้เงินจริงคลิปบนหน้าจอตอนนี้จะพาคุณจัดลำดับเงินตั้งแต่ภาระเร่งด่วนเงินสำรองไปจนถึงการลงทุนเพื่อให้ทุกบาทมีหน้าที่ก่อนอารมณ์จะเข้ามาแย่งมันนี่เริ่มจากประโยคว่าเอาไว้ค่อยแก้แต่อิสรภาพเริ่มในวันที่คุณไม่ยอมพูดประโยคนั้นอีกและนี่คือ Money Control สวัสดีครับ